ถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพที่ชื่อมาจากสิ่งของที่สูญหายไปนานแล้วมีพิธีกรรมที่หยุดไปเกือบ100 ปีแต่ยังมีคนพูดถึงอยู่และมีอนุสาวรีย์ที่ซ่อนความหมายตัวเลขไว้ในทุกส่วนทั้งหมดนี้อยู่บนถนนเส้นเดียวกันครับที่นี่ถนนดินสอมาครับจะเล่าให้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักเสาสีแดงยักษ์คู่นี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่เสาชิงช้าที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพเลยครับและตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของถนนดินสอที่ทอดยาวไปจนถึงถนนพระสุเมนเสาชิงช้าสร้างขึ้นในปี 2327 ในสมัยรัชกาลที่ 1 หลังการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ 2 ปีครับสร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีตรียมปวายพิธีนี้ถือเป็นพิธีขึ้นปีใหม่ของพราหมณ์เพื่อต้อนรับพระอิศวรจริงๆแล้วพิธีโลชิงช้าเป็นงานสนุกสนานรื่นเริงประจำปีของพระนครนะครับในพิธีจะมีชายหนุ่มที่ได้รับคัดเลือกขึ้นไปโลชิงช้าให้สูงที่สุดเพื่อพยายามคว้าถุงเงินที่แขวนอยู่เงินรางวัลสมัยนั้น12 บาทถือว่ามากเลยครับฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับแต่อันตรายมากเพราะเคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 7 พิธีโลชิงช้าก็ได้ถูกยกเลิกไปในปี 2478 แต่เรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบคือเสาชิงช้าต้นที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ต้นแรกและก็ไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับเสาเดิมตั้งอยู่หน้าโบสถ์พราหมณ์และได้มีการย้ายมาตั้งใหม่บริเวณหน้าวัดสุทัศน์ในสมัยรัชกาลที่ 5 อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันตลอด 240 กว่าปีที่ผ่านมามีการบูรณะเสาชิงช้าและเปลี่ยนไม้มาแล้วหลายครั้งนะครับครั้งล่าสุดในปี 2549 ได้เปลี่ยนเสาใหม่โดยใช้ไม้สักทองจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ส่วนเสาต้นเก่าที่รื้อออกถูกเก็บรักษาอยู่ที่คลังกลางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกาญจนาภิเษกคลอง 5 ปทุมธานีครับใกล้ๆเสาชิงช้าเราจะเจอเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ครับสถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นพร้อมกับเสาชิงช้าและยังคงใช้งานจริงอยู่จนทุกวันนี้ครับภายในแบ่งเป็น3โบสถ์หลักได้แก่เทวสถานพระอิศวรโบสถ์พระพิฆเนศและเทวสถานพระนารายณ์แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือตรอกเล็กๆด้านหลังโบสถ์พราหมณ์นี่เป็นต้นกำเนิดของชื่อถนนสายนี้เลยครับแถวนี้สมัยก่อนเรียกกันว่าย่านป่าดินสอทำดินสอขายแต่ไม่ใช่ดินสอไม้ที่เราใช้เขียนกันนะครับเขาหมายถึงดินสอศิลาดินสอขาวดินสอเหลืองดินสอดำที่ใช้เขียนบนกระดานชนวนนะครับชาวบ้านในย่านนี้เป็นช่างฝีมือครับทำดินสอส่งเข้าวังและใช้ในพิธีกรรมของโบสถ์พราหมณ์แห่งนี้แหละครับต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการตัดถนนให้เป็นระเบียบจึงได้ขยายตรอกดินสอให้กว้างขวางขึ้นและได้ขยายต่อมาจนถึงถนนพระสุเมนจากชื่อย่านกลายเป็นชื่อถนนแล้วก็เรียกติดมาจนถึงทุกวันนี้ครับใกล้ๆกับโบสถ์พราหมณ์มีบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ผมชอบมากครับคนแถวนี้เรียกกันว่าบ้านขนมปังขิงอายุกว่า100 ปีแล้วเป็นสไตล์ตะวันตกที่นิยมมากในช่วงรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 สังเกตได้จากลายฉลุเหนือประตูและช่องลมนะครับมีลักษณะคล้ายกับจินเจอร์เบรดที่ชาวยุโรปทำกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเลยเป็นที่มาของชื่อนี้ครับปัจจุบันเขารีโนเวทเป็นร้านกาแฟแล้วเดินผ่านทีไรก็ต้องหยุดถ่ายรูปทุกครั้งเลยครับส่วนอาคารสีเทาขนาดใหญ่นี้คนกรุงเทพต้องรู้จักแน่นอนครับที่นี่คือศาลาว่าการกรุงเทพอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยครับ
ย้อนไปเมื่อ100 กว่าปีก่อนลานตรงนี้เคยเป็นตลาดเสาชิงช้าครับ ขายของขายอาหาร แล้วก็มีบ่อนด้วยนะครับ เรียกกันว่าโรงบ่อนเสาชิงช้า เปิดตั้งแต่เช้าจนถึง5 ทุ่ม มีงิ้วมีละครให้ดูที่หน้าบ่อน เหมือนเรียกแขกให้คนมาดูงิ้ว แล้วก็ไปแวะเล่นเบี้ยด้วย อะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาในปี 2484 ตลาดเสาชิงช้าก็ถูกรื้อไป แล้วสร้างอาคารศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในปีพ.ศ. 2499 สมัยนั้นยังเรียกกันว่าเทศบาลนครกรุงเทพ อาคารนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศาลาว่าการเมืองสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนที่มีหอระฆังเป็นจุดเด่นของอาคาร แต่ของไทยเราตัดหอคอยออกไปตอนสร้างจริง เหลือแค่โครงสี่เหลี่ยมพร้อมลานตรงกลางอย่างที่เห็นละครับ ตลอด2 ข้างทางถนนดินสอมีร้านค้าร้านอาหารเรียงยาวไปตลอดเลยครับ ที่นี่มีของกินแทบทุกอย่าง มีทั้งร้านเก่าแก่ที่คนดังบุคคลสำคัญชอบมากินเยอะแยะไปหมดเลยครับ แต่ละร้านมีป้ายการันตีความอร่อยจากสื่อและรายการโทรทัศน์ติดเต็มหน้าร้าน อันนี้ต้องมาลองเองนะครับ แต่ท่ามกลางร้านค้าแบบดั้งเดิมจะสังเกตได้ว่าเริ่มมีการปรับเปลี่ยนที่น่าสนใจครับ อย่างคาเฟ่เก๋ๆที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านเก่าหรือตึกแถวริมทางทำให้บรรยากาศแถวนี้ดูผ่อนคลายและทันสมัย ที่นี่ไม่เหมือนย่านธุรกิจที่เร่งรีบนะครับ ผมว่าถนนดินสอมีจังหวะที่ดูละเมียดละไมกว่า ค่อยเป็นค่อยไป และถ้าจะบอกว่านี่คือเสน่ห์ของถนนดินสอก็คงไม่เกินจริงนะครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดตัดของถนนดินสอกับถนนราชดำเนินแล้วนะครับ จุดนี้สำคัญมากครับ เพราะเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถ้ามองแค่เผินๆเราแทบไม่รู้เลยว่าคนออกแบบคิดอะไร เชื่อไหมครับว่าตัวเลขทุกสัดส่วนของอนุสาวรีย์นี้มีความหมายซ่อนอยู่หมดครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยออกแบบโดยหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลและศาสตราจารย์ศิลป์พิระศรีเป็นประติมากร ปีกทั้ง 4 ด้านสูงจากพื้น 24 เมตร พื้นที่รัศมียาว 24 เมตร มีความหมายถึงวันที่ 24 มิถุนายน ผ่านรัฐธรรมนูญตรงกลางสูง 3 เมตร หมายถึงเดือน 3 นับแบบปีไทยคือเดือนมิถุนายน แล้วก็มีปืนใหญ่ 75 กระบอก หมายถึงปีพ.ศ. 2475 ทุกตัวเลขทุกมิติถูกออกแบบมาเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์วันที่ 24 มิถุนายน 2475 วันที่การปกครองไทยได้เปลี่ยนไป อนุสาวรีย์นี้ตั้งอยู่ตรงกลางเลยมองเห็นได้จากทุกทิศในพื้นที่นี้เลยครับ และก็เป็นจุดนัดพบของหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้ง 14 ตุลา 2516 พฤษภาธมิฬ 2535 และอีกหลายครั้งที่ตามมา ถนนดินสอเนี่ย เอาจริงๆ เดินสบายๆ ไม่ถึงชั่วโมงก็หมดแล้วนะครับ ผมว่ากรุงเทพยังมีถนนอีกหลายร้อยเส้น แต่ละเส้นมีชื่อ และทุกชื่อก็มีที่มา ลองออกไปเดินแล้วค้นหาดูนะครับ ว่าถนนที่คุณเดินอยู่ทุกวันมันมีที่มาจากอะไร